บอกตรงๆว่าโชคดีที่ยังมีติดบ้านเพราะหิวมากอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือตอน5 ทุ่มค่ะทุกคนเริ่มเลยวันนี้ขอเสิร์ฟเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นของเรือท้องในซองเขาจะมีซอสเครื่องปรุงต่างๆมาให้ครบกะทิผงน้ำเครื่องเทศและพริกเครื่องปรุงแล้วก็แค่เทซอสทุกอย่างลงไปในหม้อได้เลยพอดีที่บ้านมีลูกชิ้นเหลือก็เลยเอามาเติมเข้าไปจากนั้นก็ใส่เส้นบะหมี่ญี่ปุ่นลงไปจะบอกว่าเส้นของเขาเนี่ยนุ่มอร่อยต้มแค่ 2-3 นาทีให้เส้นสุกแบบนี้ก็ใช้ได้ละน้ำซุปกลิ่นหอมมากเติมผักเข้าไปเล็กน้อยเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟสายหิวมื้อดึกเติมกระเทียมเจียวที่เขามีให้ในซองได้เลยก็คือสะดวกมากๆเติมผักอีกนิดแค่นี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นร้อนๆสบายท้องตอนดึกเลยทุกคนจะบอกว่าอร่อยทำทานง่ายใครก็ทำได้ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยสะดวกสบายไม่ยุ่งยากตุนไว้ที่บ้านแล้วลองเลย